วันนี้แอดมีเรื่องราวของนักศึกษาสาววัยเพียง 21 ปีคนหนึ่งครับจากประเทศสิงคโปร์มาเล่าให้ฟังครับผมเธอชื่อว่าน้องเอิร์นตี้ต้องรับช่วงดูแลร้านโชห่วยหรือร้านขายของชำเล็กๆของครอบครัวที่เกือบจะเจ๊งติดหนี้เป็นล้านบาทเลยด้วยครับแต่เธอเนี่ยกลับใช้ AI อย่าง ChatGPT มาเป็นผู้ช่วยกอบกู้ร้านของเธอให้ฟื้นคืนชีพขายดีได้อีกครั้งแถมยังหาเงินจ่ายค่าเทอมของตัวเธอเองได้อีกด้วยเรื่องนี้มันสำคัญตรงที่ว่าเทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้แค่คนรวยหรือบริษัทใหญ่ๆใช้เท่านั้นเด้อชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราร้านค้าเล็กๆตลาดนัดหรือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็สามารถหยิบเอามือถือพวกเนี้ยมาช่วยหาเงินช่วยย่นระยะเวลาและช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของเราได้เหมือนกันนะครับผมเรื่องเป็นจังไหนมาเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังเด้อครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3 ปีก่อนเนาะร้านขายของชำเล็กๆของครอบครัวน้องเอิร์นตี้เนี่ยเป็นร้านขายของใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนี่แหละครับอยู่ในจุดที่เรียกว่าใกล้จะเจ๊งครับผมพ่อแม่ของเธอที่ทำร้านมานานเนี่ยสู้ไม่ไหวยอดขายตกวูบลูกค้าหันไปสั่งซื้อออนไลน์กันหมดตอนนั้นน่ะน้องเอิร์นตี้อ่ะเพิ่งอายุแค่18 ปีนะครับพี่น้องเธอเนี่ยร่วมมือกับน้องสาวตัดสินใจยื่นมือเข้ามารับช่วงต่อเพราะไม่อยากเห็นร้านของพ่อแม่เนี่ยต้องปิดตัวลงแต่เนื่องจากยังเด็กมากนะครับประสบการณ์ก็ยังไม่มีการเรียนรู้มันเลยมีราคาแพงครับผมอย่างเช่นสั่งของมาขายเนี่ยผิดประเภทเงินจมอยู่กับของเหล่านั้นพอของที่ลูกค้าต้องการเนี่ยไม่มีขายชั้นวางมันก็เลยว่างเปล่านะครับผ่านไปแค่3 เดือนแรก2 พี่น้องเนี่ยทำร้านขาดทุนยับจนเป็นหนี้สูงถึง30,000 กว่าดอลลาร์สิงคโปร์ก็เกือบ8-9 แสนบาทเลยเด้อครับแต่หัวจิตหัวใจของน้องคนเนี้ยสุดจัดมากครับพี่น้องเธอไม่ยอมแพ้เข้าไปพูดคุยเจรจากับซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าที่ส่งของให้ค่อยๆผ่อนส่งหนี้จนในที่สุดร้านก็ปลดหนี้ได้สำเร็จโอ้เก่งครับพอกู้วิกฤตหนี้สินได้แล้วแต่มันยังไม่จบครับค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยยังจ่อคิวรออยู่ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าร้านค่าจ้างพนักงานอีก3 คนและค่าแรงของน้องสาวแถมตัวน้องเอิญเองตั้งแต่อายุ16 ปีก็ไม่เคยขอเงิน Pocket Money จากพ่อแม่เลยสักบาทนะครับค่าเทอมมหาวิทยาลัยปีละเกือบ300,000 บาทเธอก็หาจ่ายเองหมดสุดยอดครับคิดถึงสมัยแอดอายุซ้ำกันนี่แบบยังบ่เป็นรูเป็นผ้าเลยเด้อ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงเมื่อเธอต้องเปลี่ยนระบบคิดเงินใหม่ในร้านกับผมพี่น้องลองกินเบิงเด้อร้านโจห่วยที่มีสินค้าเบ็ดเตล็ดมากกว่า 8,000 รายการถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งแยกประเภทนั่งคีย์ข้อมูลทีละชิ้นชิ้นที่1เป็นผงซักฟอกชิ้นที่2เป็นนมชิ้นที่3เป็นน้ำยาล้างจานถ้านั่งทำด้วยมือคนธรรมดาเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 วันเต็มๆแบบไม่ได้นอนแต่น้องเอิร์นตี้เนี่ยทำยังไงคุณบอกครับเธอใช้วิธีดาวน์โหลดรายชื่อสินค้าทั้งหมด 8,000 รายการนั้นน่ะใส่เข้าไปใน AI ChatGPT แล้วสั่งมันว่าช่วยแยกประเภทสินค้า 8,000 ชิ้นเนี่ยให้หน่อยว่าชิ้นไหนควรอยู่หมวดไหนผลปรากฏว่า AI มันจัดหมวดหมู่สินค้า 8,000 ชิ้นเสร็จสับภายใน2 วันครับโดยที่ตัวน้องเอิร์นตี้เนี่ยเสียเวลามานั่งตรวจและปรับแต่งแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นแม้ลองคิดดูด้วยครับประหยัดเวลาไปตั้ง3 วันเต็มๆแล้วเอาเวลาที่เหลืออีก3 วันนั้นไปคิดวิธีโปรโมทร้านไปเรียกลูกค้าไปหาทางเพิ่มยอดขายแทนนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เธอเห็นพลังของเทคล้ำๆอย่าง AI ไม่เพียงแค่นั้นด้วยครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธออยากจัดโปรโมชั่นเรียกลูกค้าแต่ปัญหาก็คือการลดราคาจัดโปรโมชั่นเนี่ยแม้จะเรียกลูกค้าได้เยอะแต่กำไรของร้านก็จะหดหายเธอไม่อยากให้กำไรลดลงครับก็เลยไปปรึกษา AI ดูเจ้า AI เลยแนะนำไอเดียมาว่าอย่าไปลดราคาตรงๆแต่ให้ใช้วิธีการแจกคูปองส่วนลดแบบมีขั้นต่ำเช่น
ต้องซื้อครบ300 บาทถึงจะได้ส่วนลด30 บาทวิธีเนี่ยจะช่วยป้องกันกำไรของร้านและยังกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยอยากหยิบของเพิ่มเพื่อให้ครบยอดอีกด้วยเด้อน้องเอิร์นตี้เนี่ยเอาไอเดียเนี่ยมาปรับตัวเลขให้เข้ากับร้านเธอผลลัพธ์ก็คือยอดขายปังขึ้นโดยที่ร้านกำไรยังดีเหมือนเดิมครับผมยังไม่พอครับน้องเอิร์นตี้ยังได้ไปขอความรู้เพิ่มเติมจากศูนย์ AI ของสถาบันนันยางโพลีเทคนิคที่นั่นเขาช่วยสร้าง AI ประจำร้านส่วนตัวขึ้นมาให้เธอเลยครับเจ้า AI ตัวเนี่ยมันจดจำประวัติร้านของเธอได้หมดเลยครับรู้ว่าเทศกาลไหนเนี่ยกำลังมาถึงเช่นเทศกาลวันแม่วันตรุษจีนหรือวันปีใหม่แล้วมันก็จะเสนอไอเดียการตลาดไอเดียทำคลิปวิดีโอลงเน็ตพร้อมแผนจัดโปรโมชั่นล่วงหน้าให้เสร็จสับโดยที่น้องเอิร์นตี้เนี่ยไม่ต้องมานั่งกุมขมับคิดเองให้ปวดหัวจะได้มีเวลาไปเรียนหนังสือนะครับผมพี่น้องครับพอฟังเรื่องของน้องเอิร์นตี้แล้วเนี่ยมาลองคิดกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกของการค้าขายในยุคปัจจุบันยุคของการเปลี่ยนผ่านจากแรงงานคนไปสู่ผู้ช่วยสมองกลอย่าง AI นะครับสมัยก่อนเนี่ยใครมีทุนเยอะมีลูกน้องเยอะได้เปรียบแต่ในยุคเนี้ยร้านเล็กๆที่มีคนทำงานแค่ 1-2 คนเนี่ยก็สามารถสู้กับร้านใหญ่ได้ถ้าเรามีผู้ช่วย AI มาช่วยทำงานที่มันซ้ำซากหรืองานเอกสารที่ต้องใช้เวลานานๆน้องเอิร์นตี้เนี่ยพูดไว้ประโยคนึงดีมากด้วยครับว่า AI เนี่ยก็เหมือนกับเพื่อนคู่คิดอีกคนหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ปรึกษาแต่คนตัดสินใจคนสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นตัวเราอยู่ดีครับ AI เนี่ยไม่ได้มาแย่งงานเธอแต่มาช่วยในงานที่ยากลำบากเพื่อให้เธอเนี่ยมีเวลามากขึ้นแล้วไปคิดเรื่องการเติบโตของร้านนะครับผมเทคโนโลยียุคนี้มันไปไกลถึงขั้นที่เราสามารถป้อนข้อมูลร้านค้าของเราลงไปได้ให้มันจดจำระบบร้านของเราได้โดยเฉพาะเหมือนเราเนี่ยจ้างผู้จัดการร้านส่วนตัวที่มีความรู้ระดับปริญญาเอกแต่จ่ายเงินค่าจ้างแค่เดือนละไม่กี่ร้อยบาทครับผมตอนเนี้ยร้านโชว์หวยร้านค้าขายของในตลาดนัดหรือธุรกิจ SME เล็กๆในบ้านเราเนี่ยกำลังเจอศึกดักรอบด้านทั้งห้างสะดวกซื้อที่เปิดกันทุกหัวมุมถนนทั้งสินค้าจากต่างชาติราคาถูกที่ทะลักเข้ามาขายทางออนไลน์คนค้าขายบ้านเราหลายคนเนี่ยบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันขายไม่ดีขายของยากแต่เคสของน้องเอิร์นตี้ในสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้อย่างดีเลยเด้อครับว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าไทยเนี่ยเริ่มหันมาลองใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม AI ฟรีๆที่มีอยู่ในมือถือช่วยคิดโปรโมชั่นช่วยคิดคำโพสต์ขายของหรือช่วยเช็คสต็อกสินค้าเราจะลดเวลาทำงานลงได้เยอะมากเลยครับในสิงคโปร์เนี่ยสถาบันการศึกษาอย่างนันยางโพลีเทคนิคยื่นมือมาช่วยสร้างระบบให้เด็กและร้านค้าชุมชนใช้แต่ในไทยเนี่ยเรายังขาดการเชื่อมโยงตรงนี้ครับผมถ้าวิทยาลัยเทคนิคหรือมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยเข้ามาช่วยย่อยเทคโนโลยีเหล่านี้ให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนได้ใช้จริงชัวร์หวยหรือร้านค้าเล็กๆของไทยเนี่ยจะไม่มีวันตายแน่นอนครับผมเรื่องราวของน้องเอิร์นตี้และร้านโชว์หวยของเธอสอนให้เราเห็นว่าความล้ำยุคของเทคโนโลยีไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายคนตัวเล็กๆแต่มีไว้เพื่อเป็นแรงผลักดันให้คนค้าขายตัวเล็กๆพยุงตัวขึ้นมาสู้ได้ด้วยครับตัวอย่างร้านของน้องเอิร์นตี้หนี้สินเยอะแยะร้านเกือบเจ๊งแค่เด็กสาวยังสู้ปลดหนี้และพาร้านรอดมาได้ด้วยความไม่ยอมแพ้บวกกับการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วพวกเราล่ะครับพี่น้องไม่ว่าจะเจอวิกฤตค้าขายซบเซาแค่ไหนขอแค่อย่าเพิ่งท้อถอยลองหลีตาลงนิดนึงแล้วเปิดใจมองหาเครื่องมือใหม่ๆรอบตัวยุคนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วครับขอแค่เราเนี่ยกล้าที่จะลองทำเด้อถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ